ครับวันนี้อยู่ที่ทีเชตราชบุรีนะครับลมลื่นแล้วขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดก่อนอ่ะเธอคนนี้กันมา อ่ะหลิวรอด มึงเอาใส่นี้หมดเลยโอ๊ย ไป อันนี้ถ่ายยังไม่รู้ อันนี้คือถ่ายยัง เนี่ยมันจะมีเนี่ยถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเรามาทรี จะต้องเอาไปที่หน้าจะก่อนเนี่ย เหรอสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีทริปมาเที่ยวกันนะคะ คือจะไปเที่ยวสวนพึ่งแต่มาแวะที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก่อน แต่ว่าตอนนี้กูยังไม่ถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกกูถึงคาเฟ่นะคะ เหมือนไทยบัตรประชาชน ชื่อว่า Tree Shade นะคะ เอาเอียงเอาเอียง เราจะให้ดูนะคะว่าสมาชิกเรามีใครบ้าง ตอนนี้คือบ้านไทยดูมากนะคะ ปิดบังตัวอีอ่ะ คนแรกนะคะคืออาม่าเรานะคะ อันนี้นะคะคือพี่ท็อปนะคะกำลังเก๊กถ่ายถ้ารออยู่เลยนะคะตัวเตี้ยๆนี่คือน้องฟ้านะคะเห็นไหมคะเตี้ย มันใหญ่กว่ากัน อันนี้นะคะคือชะนี2ตัวเกาะกันอยู่ค่ะนี่คือช่างภาพกิติมศักดิ์เรานะคะอันนี้น้องนะคะน้องมาร่วมทริปนะคะ น้องคนเดียวในกลุ่มนะคะเนี่ยแล้วยังมีสมาชิกอีก2คนนะคะ เราจะไปตามล่าหามันอยู่นะคะ ตอนนี้มันเข้าอยู่ในพุ่มซอกมุมไม้นะคะ เป็นชะนีโหนป่ากันแล้วค่ะนี่นะคะชื่อพี่เหวอนะคะอันนี้ชื่อกะกะนะคะค่ะอันนี้ร้านทีเชตจะเป็นนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ อยู่ใกล้ๆตลาดอะไรวะตลาดน้ำอัมพวานะคะร้านที่นี่มีทั้งอาหารขาวอาหารหวานธรรมชาติก็จะลมลื่นนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะเปียกหน่อยๆนะคะ แต่โดยรวมก็คือสวยงาม แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคือยังไปไม่ถึงไหนเลยวันนี้จะเข้าถึงที่พักกี่โมงกันติดตามคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจ้าเป็นไร ที่มันเพราะว่า มาเรามาสร้างคอนเทนต์กัน สามคนเองทำไม่ได้ค่ะ อ้อย พี่เขาวันนี้อ้อนไม่ว่างนะ ทำไมไม่ว่างแล้วอ่ะ พี่เขานะ เฮ้ยคนละนัดกัน ฉันจะพาเธอไป เฮ้ยมีนักร้องคามิกาเซ่เลย ถามไม่ นึ ทั ก น ไม่ออก จะไม่บอกจะ หวาย ขนมจีนแต่ว่าถามไม่ทันอ๋อหวาย ไหว ทำไมเราคิดถึงขนมจีนก่อน ลูกใหญ่มากโล50โล1เราก็ได้เหมือนกันคือการชิมหวานไม่เปรี้ยวเลยอร่อยต้องนะตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับฝนตกเปียกไปหน่อยไปเลยไปเลยไปครับดาวเอาแล้วหรอดาวดาวแม่งใจวะ เพราะว่าน้ำหนักมันบาลานซ์ปะเดี๋ยวไม่สบาย โอ้ภาระเพื่อน ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ ปล่อยกูนะ อย่าดึงกูลงไปแค่นั้นแหละ ขอ thank you เขาวหลังอย่าไปซนอะไรอย่างงี้อีก
ของสดต่างๆนานาและเหล่ามาสเตอร์เชฟ มีเลือกปะซื้อมาไหนก็ได้เหรอ10 มา 50 บาทสีดำอ่ะเปิดมันไม่ใช่ที่เราตัดให้คีบสีฟ้ามา1 อัน อันนี้เป็น ใช่ เป็นรอบทดลองเฮ้ย นี่คือแพ้ อ้าว นี่คือแพ้ ถ้าคือว่าหมามือต้องคีบอันที่มันไม่โดนไหนใช่ไหม ไม่ให้หมามันตื่นอ่ะที่เบาๆอ่ะ เอ้าเหรอต้องแม่ขอลองใหม่ แพ้ แม่ก็ไม่ ก็ ได้ หมามันตื่น หมามันตื่นแล้วอ่ะ ได้ก่อนนะ ยืน ไม่ชอบเลยกูไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้กูไม่ชอบหน้ามัน สีขาวหนึ่ง อันนี้แม่หรือตัวบนหรือตัวบน ขาวเยอะอยู่ หน้าไหนเนี่ย นั่นเนี่ย มึงต้องจับบนหน่อยไม่เอาอ่ะอย่าโดนผัดส้มดิเป็นเสียงได้ไหมไม่ทำไมกูลุ้นยังแอบติดแม่เหล็กไหมอุ้ย เฮ้ย รอด สีเหลืองไม่ถึงมันไม่ได้เอ้ยสีขาวนี่ไง โอ้ยได้ ทำได้แน่เลย ดีว่ะ เอ้ย มึงกูไม่ได้อ่ะอุ้ย อ้าวได้เฉย พี่ท็อป ไม่ใช่หรอคือมันไม่สามารถดูได้ มันจะไปยากอะไรเนี่ย มือสั่นทำไมอ่ะเรามือสั่นอ่ะเราอ่ะ กัดมัน ไม่ฟันถึงมือสั่น ได้แล้ว ไปพาสักใบเถอะ ไม่แบบไม่น่ากลัวนะแต่จริงๆมันจะน่ากลัวเหมือนกันตอนที่แบบ ลุ้นอ่ะ ไม่แล้วทำไมแบบมันทำแรงแต่ทำไมมันได้อะทำไมแบบ โอ้ชิลมาก ท่านี้อยู่ได้นาน อุ้ยมัน มุกอีกแล้วเขี่ย อุ้ยมันลุ้นอ่ะขนลุก เฮ้ย เนี่ยคิดได้เลย เฮ้ยโห ว่ากูใช้เทคนิคที่หัวดีกว่าวะ เทพว่ะ ต้องใช้เทคนิคเอาขึ้นมาก่อนไหม ว้าว มันตอนลงไป เอ้ยเนี่ยเอ้ย เหลืองสอง โอ้โห โอ้ย ดูท่าอ่อนดูท่าอ่อน โอ้โหโยงตัวขยงตัว ไม่ได้กูใช้เทคนิคนี้ก่อนอุ้ยไม่ได้อ่ะถ้าโดนผ่าน ใช้ความเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เหมือนการหายใจเล่น แหม แหม อยู่ข้างบนเยอะเลย โอ้โหยากอ่ะอันเนี้ยอุ้ยพี่ท็อปกูกลัว กลัวแทนอ่ะ กูไม่ถ่ายแล้วได้ไหมกูกลัว ไม่พี่จูมือใครไง พี่ตัวทีไปครั้งเดียวเอง พี่จูได้ทาน2 รอบ เงินนึ่งเขาอยู่ โอ้ยคนง่าย โอ้ยกลัวมันอ่ะดูมันทำหน้ายากว่ะ ออกกระดูกเอ้ย พี่จูได้อย่าง ยาหายใจแรง มันอยู่บนนะ แต่มันอยู่ลึก โอ้มันขอยอมแพ้ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ย เอาไม่ต้องใช้ที่ เฮ้ยโอ้เทคนิคด้วย เทคนิคว่ะได้ไปชิดถาด เราจะแกะถ่านไปทิ้งละ โอ้ย เมื่อไหร่ถาดจะหมดนะก็มันขึ้นมาแล้ว เออ
เกมมาแล้ววะเนี่ย ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอ๊ะ ปิดท่าเดี๋ยวนี้ นี่คือการช่วยกันทำอาหารกินนี่ที่ถูกต้องหมูมุก ทำประเทศพม่าย่างกุ้ง เจอมุกนี้บ่อยเกิน อะไร เนี่ยค่ะไม่เห็นอ่ะ ดีเลยอ่ะไม่ไหม้ด้วยข้างในสุกด้วย มีเดียมไม่มีเดียมไม่มีเดียมด้วยนะ เออนี่ก็เป็นโมเมนต์ของคู่รักนะครับ ได้นุ่ม ไถ่มาใส่ไปแล้วจริงๆมันใส่ไปแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าการแสดงวงการบันเทิง มันการแบบเหมือนเทียมแลด้วยอ่ะอันนี้เปิดสูตรยานาเกตดีมากแล้ว อะไรสิ่งก่อสร้างที่สามารถข้ามแม่น้ำได้ สถานและชื่อในหลวง ในหลวงรัช พระ กา เก้า ล เออปราสาทหิน อยู่โคราชอยู่โคราชอ่ะที่นครราช พ สีมาย า ที่นครราชสีมาภาษาหิน ข้ามข้าม ที่มา ไอ้นุ่ม อยู่เหนือ ไอ้นุ่มอะไร อยู่บน เราไปขึ้น แบบไปเราไปขึ้น อะไร เขา อินทนนท์อะไรอินทนนท์ ขึ้นเหนือขึ้น ดอย ดอย แต่ว่าเป็นบ่ออ่ะ ไปเราอัด อึ้งแล้วก็อะไรอึ้งเป็นดอยอ่างขาว อะไรไม่ห้องสอนเลย สกิลการเดาอยู่ คิดที่เราไปกัน อยู่กลางทะเลเกาะ อะไรที่เดินตัวเปล่าอะไรอ่ะ ก่อนแล้วแบบตัวเตี้ยช้าๆอันนี้ง่ายวะ ที่เราไปที่บ่อพลอยอ่ะชวนชาติแต่ว่าเป็นอยู่ภาคเหนือมีหมีแพนด้าสวนสัตว์เชียงใหม่ไม่ดู สีน้ำเงินหนึ่งทีบสีน้ำเงินมาหนึ่ง สีน้ำเงินออกมาแรงดูจากน้ำแบบแล้ว หมาเฮีย ใครคีบไม่ได้ต้องแช่เลยนะโคตรอีกกู ๆเอาเร็วหมาร้อนอยู่ให้10 วิจับเวลาดีกว่า เร็ว อีก30 วินะ 10 วินะ จับอยู่ 29 ไปจ้า มันเลยนี่อ่ะ โอ้ย ต้องวนอีกรอบหนึ่ง เป็นไงล่ะ แฟนดูแลดีมาก แฟนดูแลดีมาก บวก2อ่ะ ไม่รู้ไปกดเครื่องอะไรกันมาใจเย็นนะสองอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคเอาขึ้นสิ น้ำเงินหนึ่ง อันนี้ยังไม่โดนใช่ไหม ยัง เหรอรอดชาตัวสีขาว เดี๋ยวหันมาให้ ขอสีขาวแล้วกันนะแล้วไงอ่ะ น้ำเงิน3 อัน มันอยู่3 อันเลยเหรอ เอาแล้ว น้ำเงิน3 สีขาวไม่มีเลยเหรอ เอาแล้ว น้ำเงิน3 กำใดใครก่อ ไอ้กำไปใครกอดไอ้เดี๋ยวไม่แขวน เอาเรียบร้อย โดนทั่วหน้า 20ได้เหรอวะ20 ได้1แล้ว หนึ่งละ ไอ้น่ากลัวชิบหาย เชิญครับ เราต้อง10มันน้อยเกิน เราต้องอัพเลเวลไปทุกรอบ รอบที่แล้ว10รอบนี้20 วิ ให้กำลังใจหน่อย ก็ผ่านไปยัง ผ่านแล้ว20 วิไปจ้า 20เลยเหรอ คนต่อไป20เลยเหรอเท่าไหร่แล้วเนี่ย เปลี่ยนไหม 2 2 โอ้ยช้าเกิน 3เอาใหม่เหรอ 4
เฮ้ยทำเลยนะ ลืมแล้วอ่ะคิดได้นะ1 8 9 21 คนต่อไป เนี่ยแหละ นี่แหละคือการทำโทษที่ถูกต้อง โอ้ ใครเป็นคนคิดอยากให้เราทุกคนจะทำ บอกเลยว่าขาชาจริง บอกเลย ขาชาจริง ขาซ้ายชา ทำไมอ่ะ ขาขวากาแฟ เฮ้ยสีเหลืองคือเอาวันไหนอ่ะ 14 15 เฮ้ย15แล้วนะ เดี๋ยว อีก15 วิ เฮ้ย รอดว่ะรอดเว้ย รอดเฉย ไม่การตามสนองเว้ยเครียด เลือกเลย เดี๋ยวดูอีกป่ะ ขอ 3 มันพา ผ่านเหรอ ใช่ อ่ะบุ๊กต่อเลยบุ๊กต่อเลย มาดูราคาก่อน มาอยู่ตรงนี้เลยพี่เกียร อัน ติ นี้ ได้ ไม่ หมา ควรลงโทษนะเว้ย ขอ 3 ใช่แล้วใครอ่ะไม่เอานะ ไม่เอาไปไม่ เหลืองหนึ่งเหลืองหนึ่ง เว้ยเหลือง โอ้จุ ผ่านเฉย ไม่น่ายาก อีเทียน้ำเงินน่ะยากเลยแหละถ้าเกิดใครได้น้ำเงินอ่ะ เอ้าเคลียร์เข้าซะ แต่ที่เขาอะต้องเอาอ่ะ ให้ออก2อันเนี่ย ได้ รอดไป พี่จูแบบ โอ้โห พี่จูใส่พานให้แล้ว โบกทุกคนลูก บุ๊ก บอกเลยว่าขาชา เดี๋ยวไม่ได้คอนเทนต์เร็ว เร็ว ขอให้ได้เหลืองขอให้ได้เหลือง แดงก็ได้อะแดงหาง่ายอยู่ เหลืองมันตั้งไว้แล้วอ่ะดูเอาให้ได้เหลือง โถ่เฮ้ย มันอย่างมือหนาเหมือนกันเฉยมือทำเสียงดุ เอาเลยเคลียร์เลย ได้เอาเลยเบาๆได้แล้วเข้าแล้วเออ โอ้โหยังชิล ที่เหลือแม่งนอนหมด ต่อไปใคร ครบรอบแล้วมาใครใจแถว ถ่ายยาวเลยยังโดนยากเลยอ่ะถ่ายสั้นจะเหลืองปะกูถ่ายเลยว่ามันตั้งยาวถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นภาพคนอื่น ไม่ได้อะไรแล้วมองไม่เห็น คอมขาดเลิกปะ ของเขาเลย ไม่เป็นตัวอย่างตัวดีเลยเขากูลืมอันนี้กูลืมจริงอันนี้กูลืมจริง อิ่มอย่างน่า ไม่น่ารัก เธอบอกให้เข้าใจว่าอาการยังคงเขาไม่เรียกว่าปลูเมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารัก ไม่ทำให้หึงไม่ทำให้ไม่สบายใจทำให้เมียยิ้มได้ในทุกๆวันจำเอาไว้ว่า happy wife happy life ท่องให้เป็นประจำมันทำให้เป็นนิสัยว่า happy wife happy life จำไว้ว่าเมียถูกเสมอแล้วจะสบายใจลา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  ได้แล้ว อ่ะกูผิดตอนไทยกูไม่เห็นอะไร
อย่างไรวะ จะบอกให้เข้าใจว่าอาการยังผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักไม่ทำให้หึงไม่ทำให้ไม่สบายใจทำให้เมียยิ้มได้ในทุกๆวันจำเอาไว้ว่า happy wife happy life ท่องให้เป็นประจำมันทำให้เป็นนิสัยว่า happy wife happy life จำไว้ว่าเมียถูกเสมอแล้วจะสบายใจลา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  สวัสดีตอนเช้าทำอะไรสิไม่ชอบล็อกแล้วเดี๋ยวไปปิดหน้าไว้ให้ เบอร์หน้าไว้ ปรากฏว่า คาดตาไว้ ให้เป็นเหมือนผู้เสียหาย ขนาดฉันถ่ายยังกดเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันไทยหน้ายังไม่ล้างเลยดีกว่าสภาพอากาศตอนเช้านะครับจะคาดตาให้ปุ๋ยด้วย เป็นถ่ายรูปหม้อข้าวต้มเนี่ย มันกระปอก็จะสบายแบบนี้เดี๋ยวคนนี้ก็คาดตาให้ หน้าตายเพื่อนอันนี้น้ำ อันนี้ข้าวต้มอะไรนี้อะไรอ่ะ ซุกี้ไงยังกินไม่หมดเลยเส้นอ่ะเธอเส้น เอาอีกแล้ว ชอบเส้นไม่ใช่หรอไม่หมดเลยชอบเส้นไม่ใช่หรอ ฉันไม่ชอบเส้น ทำเส้นให้พี่ทักกินเลย Go, daddy, go. We back to gain that hook. Go, daddy, go. Now pass it to my bro. Let's go. Yee, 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 yee. ฝนมาอยู่ทางนี้เราก็ต้องการทางนี้ยังค้างยังค้าง go let it go อ้าว let it go let it go let it go เหมือนพ่อพาลูกมาเล่นของเล่นเลยพ่อเอาดิพ่อเอาแรงกว่านี้เอาแรงกว่าพ่อหักมือไม่ทำเป็นพังไว้ โอ้เอกมากได้ ให้เครดิตเขาเลยว่าที่เขาบอกอาจจะกินหมด เมื่อวานก็หมดนะ ได้เฉยๆเราห้ามพูดหรอ จบเลยจบเลยรีบจับ คลิปไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าไม่เอาหน้าฝน ฉันจะพาเธอไปที่ไม่ใช่ที่ไหนที่มีแต่เธอและ